สตอรี่เรื่องสยองก่อนที่เราจะไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเปิดตำนานเหล่าผีต่างชาติสุดคลาสสิกทั้งเรื่องเล่าตำนานและความจริงในประวัติศาสตร์ซึ่งทำให้ผีและปีศาจยังคงเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้แวมไพร์หรือผีดูดเลือดมีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ทั่วไปยกเว้นฟันที่แหลมคมสำหรับกัดและดูดเลือดมนุษย์เป็นอาหารและจะออกล่าเหยื่อแค่ในเวลากลางคืนเพราะกลัวแสงแดดซึ่งเป็นความเชื่อที่มีนานกว่า1,000 ปีซึ่งนอกจากจะดูดเลือดแล้วยังเชื่อว่าแวมไพร์มีชีวิตอมตะไม่แก่ไม่ตายสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้หลายชนิดเช่นค้างคาวนกฮูกหมาป่าหรืองูความเชื่อเรื่องแวมไพร์น่าจะมาจากโรคที่เรียกว่าพอร์ฟิริอัสที่เกิดจากความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงทำให้เกิดแผลผู้พองบนผิวหนังเมื่อถูกแสงแดดทำให้ผู้ป่วยออกไปข้างนอกได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นและยังทำให้เหงือกกร่นจนฟันดูยาวขึ้นเป็นเขี้ยวแหลมคมคล้ายกับแวมไพร์ที่เราเห็นในภาพยนตร์คนที่ทำให้แวมไพร์กลายเป็นผีที่คนรู้จักมากที่สุดจากโลกตะวันตกคือแบรม สโตเกอร์นักเขียนนิยายชาวไอริชที่เขียนนิยายเรื่องเดรคิลที่นำโครงเรื่องมาจากทั้งเรื่องเล่าและเรื่องจริงในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องราวของเจ้าชายวาลาดที่3แห่งโรมาเนียที่สู้รบกับชาวเตอร์และขึ้นชื่อในเรื่องความโหดเหี้ยมที่มักเอาทหารฝ่ายตรงข้ามมาเสียบไม้ประจานเพื่อให้ตายอย่างช้าๆซึ่งว่ากันว่ามีคนที่ถูกเจ้าชายวาลาดสั่งฆ่าให้ตายด้วยวิธีนี้มากถึง 80,000 คนโดยพระองค์ชื่นชอบการกินอาหารเย็นไปพร้อมๆกับการฟังเสียงโหยหวนด้วยความทรมานของคนที่ถูกเสียบนิยายเรื่องนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1897 และประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามจนทำให้แวมไพร์กลายเป็นตัวละครยอดนิยมที่ถูกนำมาเขียนเป็นนิยายและสร้างเป็นภาพยนตร์ต่อจากนั้นเช่น In Tell You with the Vampire และ Twilight ซึ่งมีการดัดแปลงแวมไพร์ให้ดูเป็นมิตรกับมนุษย์มากขึ้นและเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์น่าติดตามโดยจะไม่ค่อยทำให้แวมไพร์เป็นตัวละครที่ดูน่าหวาดกลัวมากเท่ากับสมัยก่อนแม่มดเมื่อพูดถึงแม่มดหลายคนมักจะนึกถึงหญิงชราสวมผ้าคลุมยาวขี่ไม้กวาดเก่าๆและบางครั้งอาจมาพร้อมกับแมวสีดำหรือถ้าเป็นคนยุคใหม่อาจจะนึกถึงตัวละครจากนิยายเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์ของ J.K. Rowling แต่หากพูดถึงแม่มดในยุคโบราณทุกคนมักจะนึกถึงสิ่งชั่วร้ายและใครที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดก็มักจะถูกรังเกียจถูกตามล่าและถูกทรมานตำนานแม่มดในยุคแรกเริ่มหมายถึงผู้ที่พยายามฝึกฝนเวทมนต์หรือทำพิธีอัญเชิญพูดผีปีศาจมาช่วยเหลือหรือผู้ที่ใช้คำสาปทำให้เกิดปรากฏการณ์ในแง่ร้ายเช่นทำให้พืชผักไม่ออกดอกผลฟ้าฝนไม่ตกตามฤดูกาลอย่างไรก็ตามผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดมักจะเป็นคนนอกสังคมคนที่เข้ากับผู้อื่นไม่ได้คนต่างศาสนาหรือหญิงสาวที่มีความเฉลียวฉลาดจนเกินไปไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเรื่องราวของแม่มดเริ่มปรากฏในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่บันทึกแรกที่มีเรื่องราวของแม่มดคือพระคัมภีร์ไบเบิลที่เขียนระหว่างช่วง931ถึง721ปีก่อนคริสตกาลในยุโรปช่วงกลางทศวรรษที่1400เป็นยุคที่มีผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดหลายต่อหลายคนจนเกิดการล่าแม่มดที่กลายเป็นอีกหนึ่งโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลกมีผู้หญิงมากมายถูกจับแขวนคอหรือเผาทั้งเป็นเพราะถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับปีศาจและเต็มไปด้วยตัณหาอย่างไรก็ตามยังคงหลงเหลือความเชื่อเรื่องแม่มดของโลกตะวันตกในยุคปัจจุบันแต่แทบไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวเกิดขึ้นกับคนยุคใหม่เลยพวกเขามองว่าคาถาเวทมนต์ของแม่มดก็ไม่ต่างกับการสวดมนต์ในศาสนาอื่นยาวิเศษรักษาโรคก็มักจะเป็นแค่ยาสมุนไพรหลายคนยังชื่นชอบแม่มดมากขึ้นจากสื่อบันเทิงต่างๆที่ทำให้ภาพลักษณ์ของแม่มดกลายเป็นเพียงตัวละครในนิยายแฟนตาซีมากกว่าปีศาจที่ชั่วร้ายมนุษย์หมาป่าความเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่าหรือมนุษย์ที่แปลงร่างกลายเป็นสัตว์ป่าดุร้ายมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกซึ่งก็มีทั้งคนที่แปลงร่างเป็นหมีหรือแปลงร่างเป็นเสือตามความเชื่อของแต่ละภูมิภาคส่วนในยุโรปจะเป็นความเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่าเนื่องจากหมาป่าเป็นสัตว์ดุร้ายที่พบเห็นได้ทั่วยุโรปและสร้างความหวาดกลัวให้คนทั่วทุกแห่งและทุกครั้งที่มีคนหรือสัตว์เลี้ยงอย่างม้าหรือแกะถูกทำร้ายจะมีการโทษหมาป่าว่าเป็นต้นเหตุเสมอในสมัยกรีกโบราณมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลายคนที่ถูกสาปให้กลายเป็นหมาป่าเพื่อเป็นการลงโทษส่วนในยุโรปยุคโบราณเวลาเกิดเหตุร้ายเช่นมีคนถูกฆ่าจำนวนมากโดยหาฆาตกรไม่ได้จะมีการจับชายที่น่าสงสัยหรือมีพฤติกรรมแปลกแยกจากคนอื่นมากล่าวหาว่าเขากลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่ายามค่ำคืนและออกฆ่าผู้คนเพื่อกินเป็นอาหารในทางวิทยาศาสตร์แล้วมีอาการผิดปกติอยู่2 ชนิด
ที่ทำให้คนถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมนุษย์หมาป่าอย่างแรกคืออาการป่วยทางจิตที่เรียกว่าไลแคนเทอราพีที่ผู้ป่วยจะคิดว่าตัวเองกลายร่างเป็นหมาป่าได้จึงมีพฤติกรรมหลายอย่างที่คล้ายกับหมาป่าเล่นการเดินด้วยแขนและขาหรือการเห่าและหอนส่วนอาการอย่างที่สองคือความผิดปกติทางร่างกายที่เรียกว่า hypertrichosis ที่ผู้ป่วยจะมีขนขึ้นทั่วลำตัวรวมทั้งใบหน้ามากกว่าคนทั่วไปจึงทำให้ถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นมนุษย์หมาป่าต่อมาเมื่อศาสนาคริสต์แพร่หลายเข้ามาในยุโรปจึงเริ่มมีการนำเรื่องราวของมนุษย์หมาป่าเข้ามาผสมผสานกับคำสอนทางศาสนาโดยเล่าว่ามนุษย์หมาป่าคือคนที่ถูกสาปซึ่งสามารถแก้คำสาปได้หากศรัทธาในพระเจ้าส่วนความเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่าที่มีอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เรื่องที่มนุษย์หมาปกหาจะแปลงร่างเมื่อเจอพระจันทร์เต็มดวงหรือคนที่ถูกมนุษย์หมาป่ากัดก็จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเช่นเดียวกันเป็นความเชื่อที่เกิดจากจินตนาการของนักเขียนนิยายและนักสร้างภาพยนตร์ซึ่งต่อมามนุษย์หมาป่าก็มีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หมาป่าที่แปลงร่างได้แค่ในคืนพระจันทร์เต็มดวงโดยกลายเป็นสัตว์ร้ายที่ไม่เหลือความทรงจำของมนุษย์เลยหรือมนุษย์หมาป่าที่แปลงร่างได้ทุกครั้งที่ต้องการโดยที่ยังคงมีสามัญสำนึกของมนุษย์แต่แปลงร่างแค่ร่างกายด้านนอกเท่านั้นเราจะเห็นว่ามนุษย์หมาป่าถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่เพราะแค่ความหวาดกลัวของมนุษย์ที่มีต่อหมาป่าเท่านั้นถึงมนุษย์จะหวาดกลัวหมาป่าแต่ขณะเดียวกันก็ชื่นชมในความลึกลับและความน่าเกรงขามของหมาป่าจึงทำให้ตำนานมนุษย์หมาป่ายังคงถูกเล่าขานซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านนิยายวรรณกรรมและภาพยนตร์มาจนถึงทุกวันนี้แฟรงเกนสไตน์นิยายสยองขวัญเขียนโดยแมรี่เชลลีนักเขียนชาวอังกฤษที่ตีพิมพ์ในปี 1818 ซึ่งขณะที่เธอเขียนนิยายเรื่องนี้เธอมีอายุแค่ 18 ปีเท่านั้นหลายคนอาจจะคิดว่าแฟรงเกนสไตน์คือชื่อของสัตว์ประหลาดหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวในนิยายที่ถูกปลุกให้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งแต่จริงๆแล้วมันเป็นชื่อของตัวละครในนิยายที่มีชื่อว่าวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์นักเรียนแพทย์ชาวสวิสที่มีความทะเยอทะยานอยากจะเอาชนะความตายด้วยการเอาอวัยวะชิ้นส่วนของมนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้วมาประกอบร่างหางแล้วปลุกให้มันมีชีวิตด้วยกระแสไฟฟ้าซึ่งเมื่อทำสำเร็จเขากลับรู้สึกหวาดกลัวในสิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมาจนหลบหนีไปปล่อยให้มันใช้ชีวิตตามลำพังปีศาจตัวนี้จึงต้องพยายามเอาชีวิตรอดในสังคมมนุษย์ที่หวาดกลัวและขับไล่มันจึงออกตามล่าและไล่ฆ่าแฟรงเกนสไตน์ที่สร้างมันขึ้นมาทำให้มันทุกข์ทรมานเช่นนี้รวมทั้งฆ่าทุกคนที่แฟรงเกนสไตน์แม้โครงเรื่องจะดูเป็นเหมือนนิยายสยองขวัญทั่วไปแต่จริงๆแล้วแฟรงเกนสไตน์มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความโดดเดี่ยวการหอยหาการยอมรับจากสังคมโดยในนิยายสิ่งมีชีวิตที่แฟรงเกนสไตน์สร้างขึ้นมามีจิตใจที่ดีงามและไม่เคยคิดทำร้ายใครเพียงแต่รูปลักษณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัวจึงทำให้ถูกสังคมรังเกียจและขับไล่แฟรงเกนสไตน์จึงเป็นเนื้อหาที่เข้ากับการเวลาทุกยุคสมัยที่ตั้งคำถามกับทุกคนว่าเราแต่ละคนที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีความผิดปกติติดตัวมาหรือเกิดมาด้วยความไม่พร้อมแต่เราควรจะทำอะไรบนโลกใบนี้จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างไรและเป็นคนดีได้อย่างไรแฟรงเกนสไตน์ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ต่อครั้งแรกในปี 1910 และถูกดัดแปลงสร้างเป็นละครเวทีการ์ตูนละครโทรทัศน์และภาพยนตร์จนถึงปัจจุบันอีกไม่น้อยกว่า150 ครั้งสะท้อนให้เห็นความนิยมของนิยายเรื่องนี้แม้เวลาจะผ่านมานานกว่า200 ปีแล้วซอมบี้เป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่ได้รับความนิยมด้วยลักษณะร่างกายเป็นศพของคนที่ควรจะตายไปแล้วแต่กลับถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาเดินอย่างไร้วิญญาณและในนิยายหรือภาพยนตร์บางเรื่องพวกมันมักจะถูกระบุว่ากินเนื้อหรือสมองของคนเป็นอาหารและคนที่ถูกกัดอาจจะติดเชื้อจนกลายเป็นซอมบี้ไปด้วยที่มาของซอมบี้นั้นต่างจากตำนานผีหรือปีศาจอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่มาจากความเชื่อทางไสยศาสตร์หรือศาสนาแต่บางตำราก็บอกว่าต้นต่อความเชื่อเกี่ยวกับซอมบี้นั้นมาจากวัฒนธรรมวูดูของชาวเฮติแต่หากเปรียบเทียบซอมบี้เป็นความเชื่อประเภทเดียวกับผีดิบก็อาจต้องย้อนไปถึงอารยธรรมกรีกโบราณที่มักจะตรึงศพไว้ด้วยหินหรือวัตถุหนักเพื่อป้องกันไม่ให้ศพฟื้นคืนชีพส่วนตำนานซอมบี้ของเฮติก็มีมานานหลายศตวรรษหนึ่งในนั้นคือเรื่องหมอเล่าในศตวรรษที่ 17 เมื่อทาสชาวแอฟริกาตะวันตกที่เข้ามาทำงานในไร่อ้อยของเฮติต้องเผชิญสภาพที่โหดร้ายจนตายและกลายเป็นซากศพที่โหยหาอิสรภาพขณะที่ผู้นับถือศาสนาวูดูเชื่อว่าซอมบี้คือคนตายที่ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาโดยหมอผีที่เรียกกันว่าโบกอ
ในทางการแพทย์มองว่ามีโอกาสที่ซอมบี้จะเกิดจากการใช้สารประกอบบางอย่าง ที่ทำให้คนเป็นอัมพาตจนถูกคิดว่าเสียชีวิต ก่อนจะฟื้นขึ้นมาจากหลุมศพ เช่น กรณีของหญิงชาวเฮติคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเสียชีวิตแล้ว ถูกฝังอยู่ในสุสานของครอบครัว ก่อนจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งใน3 ปีต่อมา ในยุคปัจจุบันมีภาพยนตร์และทีวีซีรีส์หลายเรื่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับไวรัสซอมบี้ซึ่งทำให้คนส่วนใหญ่มีมุมมองต่อซอมบี้ในแง่ของความน่าหวาดกลัวของเชื้อโรคและกฎการเอาตัวรอดของธรรมชาติมากกว่าการเป็นเรื่องลี้ลับหรือศพที่ถูกปลุกด้วยพลังทางไสยศาสตร์ สตอรี่เรื่องสยองขอบคุณที่รับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ